คาบสมุทรอาหรับภูมิประเทศที่ดูว่างเปล่าและแร้นแค้นในปัจจุบันแต่กลับมีโครงสร้างหินลึกลับนับพันแห่งพาดผ่านอย่างลึกลับซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อมุสตาติลโครงสร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีผนังเตี้ยมีความยาวตั้งแต่20ไปจนถึง500เมตรมุสตาติลถูกสร้างขึ้นโดยชนเผ่าเร่ร่อนในอดีตเมื่อประมาณ 7,000 ปีก่อนในช่วงยุคหินใหม่ทำให้มีอายุเก่าแก่กว่าพีระมิดแห่งอียิปต์หรือสโตนเฮนจ์ของสหราชอาณาจักรและเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่มีการค้นพบในปัจจุบันแต่คำถามสำคัญคือหน้าที่ของมุสตาติลคืออะไรและมันส่งผลต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่างไรบ้างไปติดตามกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับท่ามกลางภูมิประเทศอันแห้งแล้งทางตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดิอาระเบียคือดินแดนที่รายล้อมด้วยผืนทรายหุบเขาหินทรายและทุ่งลาวาโบราณที่นี่ดูไร้ชีวิตชีวาและไม่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตทว่ามีสถาปัตยกรรมหินปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่มานานหลายพันปีแนวกำแพงหินเตี้ยๆรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทอดตัวยาวไปบนพื้นดินอย่างเป็นระเบียบบางแห่งมีความยาวเพียงไม่กี่สิบเมตรในขณะที่บางแห่งมีความยาวทอดตัวไปไกลกว่า500เมตรโครงสร้างหินเหล่านี้ถูกเรียกว่ามุสตาติลซึ่งเป็นคำในภาษาอาหรับที่แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาคณะนักโบราณคดีได้ค้นพบว่ามุสตาติลกระจายตัวอยู่เป็นจำนวนมหาศาลทั่วภูมิภาคอัลอูลาคายบาและพื้นที่ทางซาอุดิอาระเบียตอนเหนือปัจจุบันมีการระบุพิกัดของมุสตาติลแล้วมากกว่า 1,000 แห่งและบางการสำรวจระบุว่าอาจมีจำนวนมากกว่า 1,600 แห่งส่งผลให้ผืนทรายแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในภูมิทัศน์อนุสรณ์หินยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดและน่าพิศวงที่สุดแห่งหนึ่งของคาบสมุทรอาระเบียหนึ่งในมุสตาติลขนาดใหญ่ที่สุดมีความยาวถึง525เมตรตัวโครงสร้างทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากก้อนหินบาซอลต์ในท้องถิ่นที่มีน้ำหนักตั้งแต่ก้อนละ6กิโลกรัมไปจนถึงครึ่งตันนักโบราณคดีคำนวณว่ามุสตาติลแห่งนี้มีน้ำหนักรวมของหินทั้งหมดสูงประมาณ 12,000 ตันคำถามสำคัญคือคนโบราณเมื่อหลายพันปีก่อนสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้อย่างไรโดยไม่มีเครื่องจักรช่วยเหลือและต้องใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อสร้างจนสำเร็จโดยข้อมูลจากงานวิจัยระบุว่าจากสถิติแล้วมนุษย์1คนสามารถขนได้ราว 4,000 กิโลกรัมต่อการทำงาน5ชั่วโมงเพื่อไปไกล50เมตรจากแหล่งกำเนิดดังนั้นอนุมานว่ากลุ่มคนเพียง10คนสามารถสร้างมุสตาติลความยาว150เมตรได้ในเวลาเพียง 2-3 สัปดาห์และมุสตาติลขนาดใหญ่ความยาว500เมตรก็จะสร้างเสร็จได้ภายในเวลาเพียง2เดือนด้วยคนราว50คนซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ามุสตาติลขนาดยักษ์นี้ถูกสร้างโดยคนกลุ่มเล็กๆหรือกลุ่มเครือญาติที่ใช้เวลาสร้างเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนอกจากขนาดที่ใหญ่โตแล้วการจัดวางตำแหน่งของมุสตาติลถือเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจโครงสร้างเหล่านี้โดยเฉพาะความหมายทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นหัวข้อที่กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องมุสตาติลถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการก่อสร้างสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ยุคแรกๆเท่าที่โลกเคยรู้จักมาจนถึงปัจจุบันอนุสรณ์สถานหินเหล่านี้มีอายุเก่าแก่ยิ่งกว่าสโตนเฮนจ์ในอังกฤษและเก่ากว่าพีระมิดแห่งกิซ่าในอียิปต์หลายพันปีแต่ผู้คนในพื้นที่ตอนเหนือของคาบสมุทรอาหรับผู้ริเริ่มการลงมือจัดวางก้อนหินเป็นโครงสร้างยาวมหึมาเหล่านี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรในดินแดนที่ร้อนจัดและแห้งแล้งเป็นอย่างมากงานวิจัยเสนอว่าในช่วงต้นยุคโฮโลซีนหรือประมาณ 11,000 ถึง 5,500 ปีก่อนสภาพภูมิอากาศคาบสมุทรอาหรับอาจแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงโดยอาจเคยมีช่วงที่ฝนมากขึ้นเกิดทะเลสาบชั่วคราว
พื้นที่ชุ่มน้ำทุ่งหญ้าและระบบนิเวศที่รองรับทั้งสัตว์ป่าและการเคลื่อนย้ายของมนุษย์หลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ในอดีตคือภาพสลักหินจำนวนมหาศาลที่กระจายอยู่ทั่วซาอุดิอาระเบียซึ่งจารึกภาพของสัตว์ป่านานาพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นวัวป่าวัวเลี้ยงแพะแกะกวางยีราฟไปจนถึงสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่นอกจากนี้จากการศึกษามุสตาติล104แห่งบริเวณขอบใต้ของทะเลทรายเนฟุตพบว่าโครงสร้างเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่อาระเบียมีฝนมากขึ้นระหว่างประมาณ 10,000 ถึง 6,000 ปีก่อนหรือช่วงที่เรียกว่า Holocene Humid Period คาบสมุทรอาหรับได้เผชิญกับช่วงเวลาอาระเบียสีเขียวครั้งล่าสุดซึ่งเป็นช่วงที่ปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มมากขึ้นได้พลิกโฉมภูมิภาคที่แห้งแล้งแห่งนี้ให้เขียวขจีและการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคหินใหม่ในอาระเบียก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สภาพภูมิอากาศมีความเอื้ออำนวยนี้เองจากภาพถ่ายโบราณคดีทางอากาศจะเห็นว่ามุสตาติลมีรูปทรงที่ดูเหมือนมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมนุษย์เช่นคอกปศุสัตว์แนวเขตแดนของชนเผ่าที่อยู่อาศัยหรือกำแพงป้องกันภัยแต่เมื่อนักโบราณคดีลงพื้นที่สำรวจหลักฐานอย่างละเอียดสมมติฐานเหล่านั้นกลับถูกหักล้างลงไปทีละข้อเพราะด้วยความสูงของแนวกำแพงที่เตี้ยเกินกว่าจะใช้ประโยชน์ยิ่งไปกว่านั้นภายในพื้นที่เดียวกันไม่พบร่องรอยของการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเศษภาชนะดินเผาหรือร่องรอยของเตาไฟจนกระทั่งในปี 2022 นักวิจัยได้เปิดเผยการค้นพบที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้นั่นคือพื้นที่คล้ายห้องหรือช่องบริเวณส่วนหัวของมุสตาติลภายในมีการจัดวางเขาสัตว์ชิ้นส่วนกะโหลกและกระดูกส่วนศีรษะของสัตว์มีเขาทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าเช่นวัวแพะแกะและละมั่งโดยกระดูกสัตว์เหล่านี้ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบไม่ได้ถูกทิ้งแบบขยะทั่วไปการค้นพบห้องเก็บเขาสัตว์ของมุสตาติลเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงการประกอบพิธีกรรมที่ซับซ้อนและมีแบบแผนซึ่งมีอายุย้อนไปถึงยุคหินใหม่ประมาณ 5,300 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาลนอกจากนี้ณแหล่งโบราณคดีมุสตาติลที่ตั้งอยู่ห่างจากเมืองอัลอูลาไปทางทิศตะวันออก 55 กิโลเมตรมีการค้นพบหินตั้งหรือที่นักวิจัยตีความว่าอาจจะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์และในบริเวณใกล้หินตั้งนี้พบชิ้นส่วนเขาและกะโหลกสัตว์จำนวนมากกระจุกตัวอยู่โดยรอบการค้นพบนี้ช่วยให้นักโบราณคดียืนยันได้ว่ามุสตาติลมีการถูกสร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมพร้อมเสนอทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดว่ามุสตาติลอาจทำหน้าที่เป็นหมุดหมายของการจาริกแสวงบุญในยุคก่อนประวัติศาสตร์เพื่อประกอบพิธีกรรมหรือแสดงความสัมพันธ์กับภูมิทัศน์เดิมแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วพิธีกรรมเหล่านี้จะถูกระบุว่าเกิดขึ้นในอาระเบียตอนใต้และในยุคสมัยที่เกิดหลังจากนี้ทว่าจากหลักฐานดังกล่าวทำให้มีความเป็นไปได้ว่าความเชื่อและพิธีกรรมบูชาหินศักดิ์สิทธิ์อาจมีจุดเริ่มต้นที่เก่าแก่กว่าที่เคยคาดกันไว้ในบรรดาเศษซากกระดูกสัตว์ทั้งหมดที่ถูกขุดค้นพบภายใต้มุสตาติลกระดูกของวัวคือกระดูกสัตว์ที่ถูกพบมากที่สุดซึ่งนำไปสู่การตั้งข้อสันนิษฐานของนักโบราณคดีว่ามุสตาติลอาจจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมโบราณที่เกี่ยวเนื่องกับลัทธิบูชาวัวในช่วง 6,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นยุคสมัยที่ฝูงวัวคือสินทรัพย์ที่ค้ำจุนชีวิตและความอยู่รอดของกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์วัวคือสัตว์ที่มีความสำคัญต่อพิธีกรรมในวัฒนธรรมยุคหินใหม่ในตะวันออกกลางแอฟริกาและยุโรปตลอดช่วงยุคโบราณวัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัวตัวผู้มักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์สายฝนและความแข็งแกร่งของบุรุษการพบเขาวัวและชิ้นส่วนกะโหลกจำนวนมากที่ถูกจัดวางอย่างจงใจและเป็นระเบียบภายในช่องลับของมุสตาติลบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ในการมีอยู่ของลัทธิบูชาวัวนำไปสู่การตั้งข้อสันนิษฐานว่าในพื้นที่ที่ฝนแปรปรวนและแหล่งน้ำก็จำเป็นต่อชีวิตผู้คนโบราณอาจสร้างมุสตาติลเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่างที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์และสร้างความมั่นใจว่าสายฝนจะยังคงตกอย่างต่อเนื่องการค้นพบมุสตาติลทำให้นักวิจัยทั่วโลกต้องกลับไปทบทวนมุมมองเดิมที่มีต่อสังคมมนุษย์ยุคหินใหม่ในคาบสมุทรอาหรับอีกครั้งเพราะก่อนหน้านี้ภูมิภาคแถบนี้มักถูกมองว่าเป็นเพียงพื้นที่ชายขอบของอารยธรรมเป็นดินแดนทุรกันดารที่ผู้คนใช้ชีวิตเร่ร่อนไปวันๆโดยไม่มีทักษะทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นไม่มีระบบสังคมที่ซับซ้อนและที่สำคัญคือถูกมองว่าไม่มีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์เทียบเท่ากับอารยธรรมโบราณอื่นๆ
การสร้างโครงสร้างหินขนาดใหญ่และมีจำนวนมากนี้ต้องอาศัยทั้งการวางแผนเชิงวิศวกรรมการจัดการเวลาทรัพยากรความร่วมมือร่วมใจและความเข้าใจเชิงสัญลักษณ์ร่วมกันในระดับสังคมและต่อให้กำแพงหินเหล่านี้จะไม่ได้มีความสูงสง่าตระหง่านฟ้าแต่สำหรับสังคมยุคหินใหม่เมื่อ 7,000 ปีก่อนการสร้างมุสตาดิลถือเป็นการลงทุนลงแรงครั้งมโหฬารผู้คนต้องเลือกทำเลที่ตั้งต้องรวบรวมและขนย้ายหินท้องถิ่นน้ำหนักมหาศาลต้องออกแบบรูปทรงเรขาคณิตให้สมมาตรและต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างลึกซึ้งอย่างไรก็ตามแม้ภาพรวมจะเริ่มเห็นชัดเจนว่ามุสตาดิลน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและความเชื่อแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าพิธีกรรมนั้นคืออะไรและคนยุคนั้นมีความเชื่อเกี่ยวกับการสร้างสถาปัตยกรรมหินรูปสี่เหลี่ยมอย่างไรแต่การค้นพบนี้ช่วยจุดประกายความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับพิธีกรรมของโลกโบราณที่สร้างขึ้นกลางแจ้งและสังคมกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์เร่ร่อนในยุคแรกเริ่มณบริเวณทะเลทรายอาหรับตะวันตกเฉียงเหนือให้นักโบราณคดี